เมื่อลูกน้อยช่างเลือกมากขึ้นอาหารเดิมๆอาจจะทำให้เขาเบื่อขึ้นมาก็ได้ลองจับนู่นนิดนี่หน่อยมาผสมกันให้เป็นเมนูที่แปลกไปจากเดิมอย่างเมนูนี้ค่ะแซนด์วิชโลบานาน่าไปดูวิธีทำกันเลยวิธีทำขั้นแรกเราจะกดขนมปังให้บางโดยการใช้ rolling pin แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีใช้เป็นแก้วแทนก็ได้ค่ะแล้วก็นำกล้วยหอมมาวางลงบนขนมปังทีนี้ก็ม้วนให้เป็นวงกลมแล้วยึดให้ติดกันโดยใช้ไม้จิ้มฟันเสร็จแล้วก็ใช้มีดตัดหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ